I have always wanted to come to Thailand, so at some point I want to come see you guys. ก็คุณเบกก้าบอกว่าอยากที่จะมาเมืองไทยมาตั้งนานแล้วนะก็คิดว่าสักจุดหนึ่งน่าจะมีโอกาสได้บินมาเจอจริงๆสักที Yeah, so let's jump right in. I'm going to share a little bit of my story with you guys, and then we're going to talk about mindset. โอเคครับก็จะแชร์เรื่องราวของดิฉันนะครับสักเล็กน้อยนะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาที่จะมาถ่ายทอดให้ฟังกันในวันนี้ So I was actually introduced to Nu Skin at 16 years old while my parents were hearing a Nu Skin presentation from a couple family members. โอเคนะครับก็คุณเบกก้าบอกว่าครั้งแรกที่ได้รู้จักนูสกินก็คือตอนอายุ16ปีนะครับนั่งฟังพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ And I happened to listen and hear it, and the concept seemed really cool, but my parents and I did not do anything at that time. โอเคแล้วก็ณเวลานั้นก็ฟังดูแล้วก็รู้สึกเจ๋งดีนะแต่ว่าณขณะนั้นทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณเบกก้าเองก็ไม่ได้ตัดสินใจทำ And just so you know, those family members were Bill and Julie Toth, 17-year team elites now, and they are 4-star platinum team elites. โอเคนะครับก็ครอบครัวที่ตอนนั้นที่มาเล่าธุรกิจนูสกินให้ฟังในปัจจุบันก็เป็นทีมลีด17ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็น 4-star platinum ด้วย So what happened is we just went on with life. I finished high school, I went to college, I got an accounting degree, and as soon as I graduated, I started right into that. ครับก็หลังจากนั้นก็เรียนจนจบมัธยมต่อมหาวิทยาลัยนะครับก็จบบัญชีมานะแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มต้นทำงานนะครับก็แล้วก็ได้เข้ามาทำนูสกินหลังจากนั้น And I quickly realized that was not the lifestyle and the career I wanted for the rest of my life. ตอนที่เข้ามาทำงานก็ได้ตระหนักรู้นะอย่างรวดเร็วเลยว่านั่นมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่เธอต้องการ So we had a family reunion. This was August 2012, and Bill and Julie were there, and so I asked them to remind me what they did. So the same family that introduced you to the business when you were 16 years old, right? โอเคครับแล้วก็ในปี 2012 นะครับอีกครั้งหนึ่งก็ได้กลับมาเจอกับผู้ที่แนะนำธุรกิจให้เธอฟังตอนที่อายุ 16 เนอะแล้วเสร็จแล้วคุณเบกก้าก็เลยได้ขอให้อัพไลน์คนนั้นเนี่ยได้เล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าตกลงตอนนั้นเล่าอะไรให้ฟังนะ And here's the irony of it. I had continued to watch them for 5 years leading up to this. And it was because of Facebook, because back then they would post pictures from their trips and travels. Now I know those were Team Elite trips. Okay. So from 2012, you still continue to watch them for another 5 years. Did you say that? Before leading up. Before that. Okay. Okay. ก็ณปี 2012 นะครับก็ตอนนั้นก็เป็นเวลา 5 ปีแล้วนะที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกันแต่ว่าคุณเบกก้าก็ยังเห็นอัพไลน์ของเธอตอนนั้นนะครับก็ลงภาพโพสต์ต่างๆนะครับลงใน Facebook นะแล้วก็คุณเบกก้าก็มารู้ทีหลังว่าพวกนั้นเนี่ยคือ Team Elite Trip. So they were using Facebook before we knew it was a thing to use with the business. น่าจะบอกว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่เริ่มต้นใช้ Facebook แรกๆเลยตั้งแต่เรายังไม่รู้วิธีการในการใช้มันเพื่อทำธุรกิจเลยด้วยซ้ำไป So you never know who's watching. Your next Team Elite could be watching you for 5 years before saying something. ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังใช้ Facebook อยู่นะครับคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าใครกำลังดูคุณอยู่อาจจะมีใครบางคนที่กำลังนั่งดูคุณอยู่ที่จะกลายเป็น Team Elite คนต่อไปให้กับคุณก็ได้ So I am the type of personality who's very introverted and shy to talk face to face with people. And so when I started this business, I found out how uncomfortable some of it was going to be for me. โอเคนะครับก็ด้วยคุณเบกก้าเองเนี่ยเป็นคน introvert เนอะเป็นคนข้างในนะครับแล้วก็เป็นคน introvert แล้วก็เป็นคนขี้อายมากๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยตอนที่เข้ามาเริ่มทำธุรกิจก็ได้ตระหนักว่าธุรกิจนี้สำหรับเขาแล้วมันค่อนข้างท้าทายมากเลย And I've learned to be okay with who you are. So if you are a shy person, you can still be successful in this business as who you are. I believe God made you that way for a reason, to be a gift to people. และสิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้ก็คือว่ามันโอเคที่จะเป็นอย่างที่คุณเป็นเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้คือเป็นอย่างที่ตัวเองเป็นได้แล้วก็ได้เรียนรู้นะว่าพระเจ้าก็ได้สร้างคุณขึ้นมาให้คุณสำเร็จได้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบใดก็ตาม So back then when I started, it was you had to learn how to call people. And that was just like so uncomfortable for me. But
my goals were big enough that I had to learn. It was the way to progress and grow a new skin business. ครับและในขณะนั้นก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้ในการที่จะโทรศัพท์หาคนเนอะแล้วช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่แบบเขารู้สึกกระอักกระอ่วนอึดอัดเป็นอย่างมากเลยแต่สุดท้ายน่ะนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องก้าวข้ามเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจ So my first several years were extremely slow. They were extremely tough. I was consistent all the time. โอเคนะครับก็ในช่วงปีแรกๆเนี่ยก็เขาไปได้ช้าเนอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆด้วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณเบคก้าก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอตลอด But I never quite found like what was going to be it for me, like what was going to shoot me forward and really grow the business. And so I felt like I was in the same spot consistently for several years. โอเคนะครับคุณเบคก้าก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าช้าแล้วก็ไปได้อย่างยากลำบากแล้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่นานเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่าย่ำอยู่กับที่และยังหาจุดที่จะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ยังไม่ได้ And I'll tell you a couple of the things that were going on in those first few years is everything was about Rebecca. How could someone come in and meet my needs and my goals? And it was very selfish. ในช่วงแรกๆเนี่ยสิ่งที่เขามองคือเขาโฟกัสมาที่แค่ตัวเองอะว่าฉันจะหาใครสักคนสุดท้ายใครจะเข้ามาช่วยเติมเต็มฉันจะทำให้ฉันประสบความสำเร็จมองแต่ตัวเอง And I've learned since then how to progress through that. So we'll get to that. But during those first few years, it was about Rebecca. And so that progression was very slow and exhausting. And it got to a point. Go ahead. I'm sorry. Okay. ในช่วงที่เขาช่วงแรกๆเนี่ย2-3 ปีแรกเนี่ยในช่วงที่เขามองแต่ตัวเองเนี่ยมันเลยทำให้การทำธุรกิจของเขามันแบบมันเหน็ดเหนื่อยมาก I had lots of people telling me no. I had a lot of people that were quitting. I had a lot of people telling me that I was just crazy and why was I still doing this? Doesn't that all sound familiar? We all have that. ครับก็ฉันก็มีคนจำนวนมากที่มาบอกปฏิเสธฉันบอกว่าไม่มีคนที่มาทำแล้วก็เลิกจากธุรกิจใหม่แล้วก็มีคนบอกว่าเธอบ้าหรือเปล่าทำในสิ่งที่เธอทำอยู่เนี่ยฟังดูแล้วมันรู้สึกคุ้นๆบ้างไหมคะ So at this point, as a few years into my business, I happened to have a phone call conversation with a sideline team lead of mine named Carla Hill. ครับแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยในช่วง 2-3 ปีแรกเนี่ยก็มีวันหนึ่งที่เขาได้โทรศัพท์คุยกับไซด์ไลน์ของเขาคนหนึ่งที่ชื่อว่า Sarah Hill นะครับ And she said something to me that still to this day is one of the biggest lessons I have learned in this business and applied to life. ครับก็แล้วคุณซาร่าก็ได้บอกอะไรบางอย่างกับคุณรีเบคก้าซึ่งตราบจนปัจจุบันก็ยังคงจำได้และก็ยังคงนำมาใช้ในการทำธุรกิจแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่เลย What she talked me through was learning how to look at each season or each chapter that I was experiencing as a learning lesson that I would then be able to help someone else through the exact same scenario in the future. ครับก็สิ่งที่เขาสอนก็คือว่าจงเรียนรู้ที่จะมองบทเรียนต่างๆหรือว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพื่อให้เป็นบทเรียนที่คุณจะสามารถใช้เพื่อการเติบโตและสอนผู้คนต่อไปได้ในอนาคต So it stops being about you and it starts being about how can I use this to help someone else. หยุดมองสักทีว่าเนี่ยเรื่องทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเกี่ยวกับตัวฉันแต่จงมองกลับไปว่าฉันจะสามารถใช้ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้ยังไง And that's something I have taken from that day and I have applied to so many different things and looked at it as I experienced this that may not have been something that felt good at the time. And then someone else is going to come into my life or come into my business and I'm going to be able to relate to them and tell them I know exactly how that feels and here's what I did to get through it. Wow. โอเคครับก็มุมมองที่เปลี่ยนไปก็คือแทนที่จะมองว่าทั้งหมดทั้งปวงมันเกิดขึ้นกับตัวฉันเป็นอย่างงู้นฉันเป็นอย่างนี้แต่กลับต่อไปคือสิ่งต่างๆที่เวลาที่คุณเบคก้าเผชิญเนี่ยคือเผชิญแล้วก็มีมุมมองว่าทั้งหมดทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันล้วนแต่เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเบคก้าแล้วจะจดจำมันไว้เพื่อนำไปใช้ถ่ายทอดให้กับคนอื่นเวลาที่คนอื่นจะต้องประสบกับประสบการณ์ในลักษณะเดียวกันนี้ That changes perspective, right? When you start to look at it that way.
And so I moved through the next phase of my business really trying to learn to grasp that concept. And I did become a blue diamond, but I was what we called a pancake blue diamond. I had not helped any leaders progress. Again, it was still about Rebecca. ก็อย่างไรก็ตามคุณเรเบคก้าก็พยายามเรียนรู้ตรงนั้นนะครับแล้วก็พยายามเติบโตพยายามจะก้าวข้ามมาให้ได้นะครับแล้วสุดท้ายก็ไต่เต้าขึ้นมาจนกระทั่งเป็น Blue Diamond ได้สำเร็จนะครับแต่ต้องเรียกได้ว่าเป็น Blue Diamond แบบแบนๆเรียบๆนะก็คือไม่สามารถที่จะช่วยใครขึ้นมาได้เลยเพราะว่าคุณเรเบคก้าก็ยังมองแต่ตัวเองอยู่นั่นเอง But seeds were planted and I was starting to be a little bit more open-minded to what could come into my awareness that may help lead me forward. ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในระหว่างทางนั้นเนี่ยก็คือเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่คุณเรเบคก้าเนี่ยหว่านลงเนี่ยมันก็เริ่มจะก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณเรเบคก้าช่วยเหลือคนอื่นได้ And ironically, at that time, we were starting to hear about some girls in England that were selling AP24 on Facebook. และในช่วงนั้นก็เป็นบังเอิญมากๆเลยนะเหมือนกับเป็นเรื่องแบบว่าประชดประชันเลยนะว่าเราก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในอังกฤษนะที่เริ่มต้นที่จะขายยาสีฟัน AP24 ออนไลน์ And I remember the very first thing I said when I heard about this was I thought it was the dumbest thing ever. แล้วฉันก็ยังจำได้อยู่เลยว่าครั้งแรกที่ฉันเห็นสิ่งนี้แล้วสิ่งที่คำที่ฉันเอ่ยออกมาจากปากคือว่านี่เป็นสิ่งที่แบบงี่เง่าที่สุดเลยที่ฉันเคยเห็นที่คนจะทำเนี่ย I have since apologized, so it's all good now. โอเคแล้วฉันขอโทษไปเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะฉะนั้นโอเคนะ But I did start watching them. I'm competitive enough that I saw their growth and their continued success within their teams. And I knew where I was stagnant. And so I was curious and competitive. And so I watched them for about a year. ฉันก็เลยเฝ้ามองดูเขาประมาณปีหนึ่งเพราะว่าในขณะที่ทีมฉันเนี่ยมันกำลังหยุดชะงักติดอยู่กับที่แต่ว่าทีมของเขาเนี่ยกลับเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ And you have different times in your life that you can specifically look back on a day or a conversation or something like that that completely changes the trajectory of your life. And I had one of those moments on June 24th, 2016. โอเคครับคุณเคยมีช่วงเวลาในชีวิตไหมอ่ะที่เวลาที่คุณมองย้อนกลับไปเนี่ยคุณพบว่านั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆเลยในชีวิตของคุณเรเบคก้าเนี่ยเขาจำได้ชัดเจนถึงขนาดว่าเป็นวันที่24มิถุนายนปี2559เลย It was one of those points in times where there was the mental side for the last few years in the business, the exhaustion from all the work, the seeing other things that were starting to work at this point in time for other people, and being open-minded now, having learned stuff over the last few years. It all collided at that point in time, and we all have that kind of a time at some point. โอเคครับก็มันก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆอย่างมันประดังประเดเข้ามาประจวบกันก็การทำงานมันเริ่มเหนื่อยหน่ายในขณะเดียวกันมันก็เริ่มเห็นผลลัพธ์ในทางธุรกิจในขณะเดียวกันมันก็อยู่ที่จุดติดอะไรบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้ด้วย And for me, the conversation was with our president of the Americas at the time, Scott Schwartz, and he just said, you need to take the gloves off. That's another phrase. Take the gloves off and live out loud. And live out loud. Yes. Okay. alright นะครับแล้วก็ตอนนั้นก็คือก็คุณเบคก้าก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณสกอตต์ชวอตส์นะครับซึ่งเป็นประธานของอเมริกานูสกินอเมริกานะครับแล้วเสร็จแล้วคุณสกอตต์ก็ให้คำแนะนำอะไรบางอย่างบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอาจจะเป็นเวลาที่คุณได้เวลาที่จะเขาเรียกว่าถอดถุงมือออกอะแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตอย่างแบบเสียงดังอย่างส่งเสียงครับ and he told me I needed to go start my business over and start to work in social media to it, even without anyone to tell me how to do it. My uplines didn't know how to do social media either. โอเคนะครับก็ความหมายของคุณสกอตก็คือหมายความว่าให้เขาเนี่ยให้คุณเรเบคก้าเนี่ยเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปฝึกเริ่มต้นทำโซเชียลมีเดียนะครับทั้งที่ไม่มีใครในทีมรวมทั้งแอดไลน์คุณเรเบคก้าเองก็ยังไม่รู้วิธีการในการทำเลยแต่ให้คุณเรเบคก้าได้ลงมือทำตรงนี้So we did. We took a leap of faith, and in life and in this business, you have to take leaps of faith from time to time.
and you แล้ว have ก็ to be willing to trust. ครับคุณเรเบคก้าก็ได้เรียนรู้ว่าในธุรกิจเนี้ยหลายๆครั้งบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นก็จะต้องกระโดดไปทำก้าวข้ามกระโดดไปทำอะไรบางอย่างด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นและนั่นก็คือสิ่งที่คุณเรเบคก้าทำในตอนนั้น And you trust the company is going to อือฮึ be there for you. You have to อือฮึ trust that the products work, อือฮึ and อือฮึ you have to trust your coaches and your team to be there to support and guide you throughout that. อือฮึ And that was คุ what ณ was ก็ big for me. ครับก็สิ่งที่ฉันมีศรัทธาที่มีความเชื่อคือว่าเชื่อว่าบริษัทเนี่ยยังไงก็จะต้องอยู่เพื่อฉันสินค้าต่างๆเนี่ยบริษัทก็จะผลิตออกมาสุดยอดเพื่อฉันแล้วก็ทีมงานของเราแล้วก็บรรดาโค้ชบรรดาอัพไลน์ของเราก็จะช่วยเหลือจะซัพพอร์ตจะอยู่ตรงนั้นเพื่อฉัน But the biggest thing you need to trust is you need to trust yourself. You need to trust that your goals are big enough and they matter to be willing to take that leap of faith. โอเคนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดยิ่งเหนือกว่าสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะเป็นบริษัทสินค้าหรือว่าโค้ชก็ตามก็คือคุณจำเป็นจะต้องเชื่อในตัวเองคุณจะต้องเชื่อในเป้าหมายของตัวเองว่ามันใหญ่มากพอที่จะทำให้คุณกล้าในการที่จะกระโดดเข้าไปทำในสิ่งที่คุณศรัทธาตรงนั้นได้ So we started into the social media world with no system, nobody saying do this and then you do this and then you do this and you'll be great. We didn't have any of that. และในจุดนั้นคุณเรเบคก้าก็ตัดสินใจกระโดดเข้าไปสู่โลกโซเชียลโดยที่ไม่มีใครมาสอนหรือบอกแม้แต่นิดเดียวเลยว่าฉันจำเป็นจะต้องทำอย่างนี้ก่อนนะแล้วค่อยไปทำอย่างนั้นแล้วค่อยแบบนี้เรียกได้ว่าไม่มีระบบอะไรทั้งสิ้นเลย So we just started following our instincts, things like that. And one of my first toothpaste customers was a very dear friend of mine named Abby Gibson. And we've known each other half of our life. โอเคนะครับก็คุณเรเบคก้าก็กระโดดเข้ามาทำโซเชียลโดยที่ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกนะแล้วก็เริ่มต้นทำแล้วก็สุดท้ายก็พบว่าลูกค้ายาสีฟันคนแรกเนี่ยชื่อแอบบี้กิฟสันนะครับซึ่งเป็นเพื่อนคุณเรเบคก้ามายาวนานมาก And she was one of those years before that had told me no. So remember เขาเป็นคนห that. นึ่งที่เคยปฏิเสธคุณเรเบคก้ามาก่อนด้วย You never know when someone will have the right timing and be ready for them. Just because it may not be your timing doesn't mean it won't ever happen. ก็จงจำไว้เลยนะครับว่าคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเมื่อไหร่จะเป็นเวลาที่เหมาะสมของแต่ละคนเมื่อเขาปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีวันที่คนนี้จะเข้ามาทำนะครับมันอาจจะมีเวลาที่เหมาะสมของเขาสักวัน So she started as a customer, and a few weeks later, after loving the product, she said, "How do I share this like you are?" And that's how she got started. โอเคนะครับคุณแอบบี้ก็เข้ามาแล้วก็เป็นลูกค้าอยู่ 2-3 สัปดาห์แล้วหลังจากใช้แล้วก็ชอบนะก็เลยเริ่มต้นมาถามว่าแล้วฉันจะสามารถที่จะแบ่งปันไอ้ยาสีฟันแบบนี้เหมือนอย่างที่คุณทำได้ยังไง And she and I and my uplines really ran and started to build a social media system together at that point in time. ครับแล้วก็ณจุดนั้นก็คือเป็นจุดที่ทั้งคุณเรเบคก้าทั้งคุณแอบบี้ด้วยแล้วก็ทั้งอัพไลน์ของคุณเรเบคก้าเองเนี่ยก็เริ่มต้นร่วมกันในการสร้างระบบในการทำออนไลน์ขึ้นมา So I will tell you, we did start completely over building and it was scary, but it was the most fun because it felt right that we were in the right place at the right time for different aspects. So you follow that momentum. ครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันท้าทายมากๆนะแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่แบบสนุกมากๆเพราะเรารู้ว่าเรากำลังเริ่มต้นทำในสิ่งที่ถูกต้องณเวลาที่ถูกต้อง And one thing I want to just bring back with Abby is that sometimes it takes one person to create momentum for an entire team. มีบางสิ่งบางอย่างที่ฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับคุณแอบบี้ที่เป็นเพื่อนเก่าแก่คนนี้นะก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการเพียงแค่คน1คนเท่านั้นเองที่จะเข้ามาสร้างโมเมนตัมให้เกิดขึ้นในทีม And we've had a lot of success since then, but a lot of hard work. And the main focus we've always had is wanting to get the product in the hands of as many people as possible and have happy customers. แล้วก็สิ่งที่เป็นเป้าหมายนะครับขั้นสูงสุดเลยก็คือจะต้องเอายาสีฟันเนี่ยไปใส่ในมือคนให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็มีลูกค้าที่มีความสุข And then the other part was, remember, it had been all about Rebecca in the first few years. The shift for me was a lot of people doing a little. Let's help everyone accomplish whatever they want.
whatever that may be, and stop putting my goals on them. โอเคนะครับแล้วจำได้ไหมครับว่าคุณรูเบก้าเคยมีทัศนคติว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหมุนรอบตัวฉันมันเกี่ยวกับตัวฉันลองเปลี่ยนเป็นว่าเรามาช่วยทุกๆคนนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ในสิ่งที่ต้องการคนละนิดหนึ่งคนละนิดหนึ่ง So my story is really those two parts. It is before social, where I was learning a lot about this business. I was growing as a person, and the foundation was beginning to be created through consistency and just persistence. โอเคนะครับก็เรื่องราวของคุณรูเบก้าก็จะมีอยู่สองพาร์ทด้วยกันนะครับพาร์ทแรกก็คือพาร์ทก่อนโซเชียลเนาะซึ่งเป็นพาร์ทที่คุณรูเบก้าได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆแล้วก็พยายามที่จะเติบโตแล้วก็เรียนรู้ในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ So if you're someone that maybe you've been in this business for a little while and you feel like maybe you could be at a different stage than you are now, I understand. That was me. โอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้สักพักหนึ่งแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันควรจะต้องไปอยู่ในสเตจอื่นที่มันแบบเติบโตที่มันไม่ใช่จุดนี้แล้วอ่ะคือฉันเข้าใจคุณมากๆเลยเพราะว่าฉันเป็นแบบนั้นมาก่อน But I can tell you, if you continue to do your business like your coaches are helping you to do every single day, things will start to come together. It's how this business happens, and everybody has their own journey and their own timeline. ครับแล้วก็แต่ว่าฉันบอกคุณได้เลยว่าถ้าเกิดคุณยังคงทำอยู่อย่างสม่ำเสมอนะทำตามระบบแบบที่อัพไลน์สอนให้ทำเนี่ยนะสักวันหนึ่งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะประกอบร่างเข้าด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมัน So in that, I kind of want to transition to the mindset topic because that leads into it, is mindset of succeeding in life and in Nu Skin. โอเคนะครับก็ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ฉันจะเข้าสู่เนื้อหาของเรื่องของทัศนคติในการที่จะประสบความสำเร็จในนูสกินและในชีวิต So I mean, what is life and what is this business? It's about learning how to move through different seasons of life, whether it's a successful season or it's a season of growth and learning. ครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตหรือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนี้ก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือการที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านแต่ละฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลที่มันหนาวเหน็บหรือไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลที่มันสวยสดงดงามก็ตาม And I fully believe every season you go through sets you up for the next season that could come up later in life or later in your business in some capacity. It's going to make you stronger. และฉันก็เชื่อว่าทุกๆฤดูกาลที่คุณกำลังก้าวข้ามผ่านมันเนี่ยมันเป็นการตระเตรียมคุณให้พร้อมยิ่งขึ้นสำหรับการเผชิญหน้ากับฤดูกาลต่อไปในชีวิตและในธุรกิจ So for me personally, I look at I was a competitive soccer player and played at the highest level you can in the United States for 13 years. ว้าวก็ฉันเองเคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะที่เล่นอยู่ในทีมในสหรัฐอเมริกาที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยทีมหนึ่ง And I learned a lot of lessons during that part of my life of consistency and how to train and how to work really hard, how to work with a team, all of these different skills that were learned while being a soccer player. และในขณะที่ฉันเป็นนักฟุตบอลเนี่ยสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ก็คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอการเรียนรู้การทำงานเป็นทีมการพัฒนาการเติบโตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในฐานะที่เป็นนักกีฬาฟุตบอล I learned how to have goals. I learned that I was very competitive and I don't like to lose. ฉันเรียนรู้ว่าฉันจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายและฉันเรียนรู้ด้วยว่าฉันเป็นคนชอบแข่งขันไม่ชอบแพ้ You find a way to win. That's what I did learn. สิ่งที่ฉันเรียนรู้คือฉันจะต้องหาวิธีชนะให้ได้แหละ But I have taken those and I've applied them now into my Nu Skin life. Is taking that same application. How am I going to take my goals for the business and win? How am I going to win at Nu Skin with what I'm doing? แล้วฉันก็ได้นำมันมาปรับใช้เนอะในการทำธุรกิจนูสกินนะฉันก็เริ่มตั้งเป้าหมายเหมือนกันแล้วฉันก็พยายามหาวิธีการในการที่จะชนะให้ได้ในธุรกิจนี้ So, and that's just one example, but then there's also things I've learned in Nu Skin that have then helped me become a better person outside of Nu Skin. Overall, how to love on people more. That's probably one of the best ones. ว้าวนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่ง
ที่ฉันได้เรียนรู้จากการทำธุรกิจนูสกินเลยและทำให้ฉันเป็นคนที่แบบเติบโตมากขึ้นก็คือว่าฉันเรียนรู้ว่าฉันทำยังไงถึงจะรักคนให้มากขึ้นกว่านี้ได้ Because remember early on in my new skin business, it was all about Rebecca. But I had learned, I've matured in the last several years. And even now in life, it's so much less about Rebecca and so much more about celebrating and loving on other people. And really, how can we impact them for the better? ว้าวนะครับก็จำได้ไหมครับว่าตอนแรกๆคุณเบคก้าบอกว่าเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับเรเบคก้าทั้งนั้นแต่ว่าสุดท้ายพอเติบโตขึ้นเนี่ยก็ได้เรียนรู้ในการที่จะทำเพื่อคนอื่นเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเพื่อรักคนอื่นให้มากขึ้นทั้งในธุรกิจนูสกินเองและทั้งในชีวิตจริงๆของคุณเรเบคก้าด้วย But I know the question is always, how do I take something that's really sucky or is a terrible season of life? What good is that to being able to help somebody? โอเคนะครับก็สิ่งหนึ่งที่ฉันแบบได้เรียนรู้มากๆเลยก็คือว่าเวลาที่ฉันเจออะไรที่มันห่วยๆแย่ๆในชีวิตอ่ะฉันจะสามารถดึงมันมาเพื่อมาเป็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะใช้สอนคนเพื่อเป็นบทเรียนให้กับคนได้ยังไง So I have a Team Elite mentor who told me a specific thing one time, and I think this summarizes everything that I'm saying. โอเคแล้วก็เขาก็ได้คุณเรเบคก้าก็ได้รู้จักกับทีมอีลิทคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นครูคุณเรเบคก้าเลยแล้วก็ได้พูดคำหนึ่งที่เป็นเสมือนกับบทสรุปในสิ่งที่คุณเรเบคก้าได้เรียนรู้ It is on the way, not in the way. โอเคทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันล้วนเป็นทางเดินที่กำลังเดินไปสู่สิ่งอื่นไม่ใช่สิ่งที่เข้ามาขัดขวางเกะกะบนทางเดิน So it's looking at it as how can I use whatever season I'm in or whatever roadblock may be in front of me to help me propel forward instead of stopping me. โอเคเราจะมองยังไงเวลาที่เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคใดๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราจะสามารถมองมันยังไงเพื่อจะเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เราไปต่อและก้าวหน้าไปในธุรกิจนี้แทนที่จะมองมันว่ามันเป็นอุปสรรคขวางทางที่จะหยุดยั้งไม่ให้ฉันประสบความสำเร็จAnd that could be applied in new skin. That could be applied in anything in life, right? Whether you've got kids, you have a family, you're an athlete, you're a business owner, whatever it is, that concept is applied to all of that. แล้วจะบอกว่าคอนเซปต์แนวคิดเนี่ยมันสามารถที่จะปรับใช้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะนูสกินนะแต่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในพื้นที่ใดของชีวิตการปฏิบัติต่อลูกการมีครอบครัวการมีลูกการเป็นนักกีฬาการเล่นกีฬาใดๆก็ตามก็ใช้หลักการเดียวกัน So the place that I like to start in those kind of moments when they're the not so good moments and trying to find the blessing in what could be going on is number one, ask yourself,Is it still worth getting to my goals or is my why still worth getting through this? โอเคนะครับเวลาที่เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นกับชีวิตเนี่ยอะไรที่มันหนักๆหนาๆเข้ามาเนี่ยคือคำถามแรกที่จะต้องถามเลยก็คือว่ามันยังคงคุ้มค่าอยู่หรือเปล่าในการที่จะต้องก้าวผ่านตรงนี้ไปเพื่อให้ได้สิ่งที่เป็นเป้าหมายจริงๆของฉัน Then one of the next things I do is I immediately shift my mindset.Instead of looking at it as, oh my gosh, this is going to be tough. Instead, I look at it as, what could be good about this? โอเคนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงทัศนคติหรือว่า mindset ของตัวเองเนาะแทนที่จะบอกว่าโอ้พระเจ้ามันแย่จังเลยมันต้องเหนื่อยแน่ๆเลยแต่กลับมองในมุมมองกลับกันว่าเราจะมองสิ่งนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีได้ยังไง How many times in our business do we have someone quit and that's really tough for us and we don't understand why they did that or they say something bad about us เคยมีไหมในธุรกิจที่คือมีคนเลิกจากธุรกิจนี้ไปแล้วคุณก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลิกหรือแม้กระทั่งมีคนบางคนพูดแย่ๆเกี่ยวกับตัวคุณ But I learned this from my coaches and I teach my team this is let's take a step back and what could be good about this person leaving and moving onว้าวนะครับแล้วสิ่งที่ดิฉันทำแล้วก็สอนทีมให้ทำก็คือว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราจะถอยมาก้าวหนึ่งแล้วก็ถามมาเลยว่าแล้วก็ตั้งคำถามว่าการที่คนนี้จากไปสุดท้ายมันจะเกิดอะไรดีๆขึ้นได้บ้างแล้วเราจะเดินก้าวต่อไปได้ยังไง And in some of those instances I look at it as that has just freed up your time and energy to spend on someone else who wants it
และในหลายๆครั้งฉันก็ตระหนักได้ว่าเฮ้ยบางทีมันก็ดีนะมันช่วยทำให้เรามีพลังงานแล้วก็เวลาเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะใช้มันกับคนที่แบบคู่ควรกับเวลาและพลังงานของเรา And maybe there's someone who's like sitting there waiting for you to be able to have that time to devote for them, and one door closed so you could shift that focus, and that was maybe the only way that that was going to happen. แล้วไม่แน่ก็ได้มันอาจจะมีใครบางคนที่กำลังนั่งรอให้คุณได้หันมาแล้วก็โฟกัสแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเขาก็ได้นะเวลาที่ประตูบานหนึ่งปิดประตูอีกบานหนึ่งมันก็อาจจะกำลังเปิดรอคุณอยู่ So it's always what's good about this. ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงเป็นคำถามที่ว่าเฮ้ยอะไรคือสิ่งดีที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราจะต้องเผชิญกับสิ่งนี้ And so much of life and this business is pivoting or shifting from the route that you thought was going to get you to your end results. Instead, maybe you have to shift to a different path, but it still gets you to the same place. It just is a different way of getting there. และอีกสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากธุรกิจก็คือว่าบางครั้งเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีจุดเปลี่ยนบนเส้นทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมายบางทีเดินตรงๆอยู่ปรากฏว่าคุณจะต้องหักไปเหไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการหักไปเหไปเนี่ยมันก็จะนำคุณไปสู่เป้าหมายทางใดทางหนึ่งอยู่ดี I have so many examples of that on my team. Like this business is often that shift for people. It's often new skin is the opportunity that happens to come at the right time of someone's life when they need it to get to whatever their goal is. And so new skin can be that shift for people. และบางครั้งนูสกินเนี่ยก็คือจุดเปลี่ยนจุดนั้นของใครหลายๆคนที่กำลังตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตแล้วเขาก็กำลังเดินทางไปสู่สิ่งนั้นแล้วปรากฏว่านูสกินเวลาเข้ามากลับกลายเป็นจุดที่ทำให้คนนั้นหักเหจากเส้นทางเดินของตัวเองไปแล้วกลายเป็นว่าไปสู่เป้าหมายของเขาได้สำเร็จ And then like in my story, I had a shift from the path I thought was going to get me to my goals to then I had to shift and pivot at a different point in time. And that happened to be shifting to using more social media in my business. So again, it could be new skin is what is shifting you. And then you could also have at some point in time, maybe a pivot within your new skin business. และแม้กระทั่งในขณะที่ทำธุรกิจนูสกินเองเนี่ยคุณอาจจะต้องเจออะไรบางอย่างเข้ามาเพื่อเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณจะต้องหันเหจากเส้นทางในการไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจนูสกินเองด้วยการทำด้วยวิธีอื่นอย่างเช่นตอนที่คุณรูเบคก้ากำลังทำอยู่การเข้ามาของโซเชียลมีเดียเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณโซเชียลมีเดียคุณทำให้คุณรูเบคก้าจำเป็นจะต้องหักเหจากวิธีทำงานเดิมโดยไปสู่เส้นทางของโซเชียลมีเดียแล้วก็ไปสู่เป้าหมายได้เหมือนกันAnd other times in the business that you may need to shift to something else is maybe a product goes out of stock. Maybe it's one of your top sellers and you need to shift to something else to focus on. But what could be good about that is you start to have customers that fall in love with another product. And now you have two hot sellers. That's a good thing. โอเคนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนจุดอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเนี่ย product สินค้าบางตัวที่คุณแบบชอบมากๆเลยแล้วก็มีลูกค้าติดอยู่ปรากฏว่าอยู่ดีๆเลิกขายไปซะอย่างนั้นนะครับมันอาจจะเป็นจุดที่ดีก็ได้นะที่ทำให้คุณได้มีจุดเปลี่ยนในการที่จะหันไปหาสินค้าตัวอื่นแล้วลูกค้าก็อาจจะตกหลุมรักกับสินค้าตัวอื่นแล้วคุณก็จะได้ลูกค้าที่ตกหลุมรักในสินค้าตัวอื่นด้วย So I have a couple of examples of pivots and shifts from girls on my team that I will share with some of you. The first one is going to be Abby Gibson. โอเคนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับของลูกทีมของตัวคุณรูเบคก้าเองนะครับ 2-3 ตัวอย่างที่จะมาแชร์ให้ฟังของการเจอจุดเปลี่ยนแล้วก็หันเหไปจากทางเดินหลักนะครับตัวอย่างแรกเลยก็คือของคุณ Abby Gibson. Here is someone that was a newlywed and she was just not in a good place in her life and she didn't know how that was ever going to change financially or just joy, enjoying life. ก็อยู่ในจุดที่คุณแอบบี้เนี่ยก็เป็นแต่งงานใหม่นะครับเพิ่งแต่งงานใหม่แต่ว่าไปอยู่ในจุดที่แบบว่าคล้ายๆกับประสบปัญหาที่เป็นทางตันอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องทางตันทางด้านการเงินแล้วก็การหาความสุขในชีวิต And she fell in love with the product. แล้วคุณแอบบี้ก็ตกหลุมรักสินค้าAnd she saw that there was an opportunity behind it. แล้วก็เห็นว่ามีโอกาสซ่อนอยู่ข้างหลัง It was not something that she was looking for. It just happened to be associated with a product that she already loved.
and she wanted to start sharing it with other people. เนอะแล้วก็มันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอตัดสินใจอยากที่จะแบ่งปันสินค้านั้นกับคนอื่นๆ So I mean there's a shift in her life and now her life looks completely different with a lot of hard work, but you just never know what that shift could do to bring you to a whole different stage of life. นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าคุณเรเบคก้าก็ได้เจอจุดเปลี่ยนในชีวิตที่หันเหไปนะครับโดยก้าวเข้ามาสู่ทางเดินตรงนี้นะครับแล้วก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อไปสู่ความสำเร็จเลยเพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอะไรจะเป็นจุดหักเหในชีวิตของคุณ But you also never know who is watching you that could be looking for that shift in their life. แล้วคุณก็จะไม่รู้ด้วยเช่นกันว่ากำลังมีใครบางคนที่กำลังดูคุณอยู่นะแล้วเขาอาจจะกำลังต้องการที่จะได้จุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตจากการที่เขาเห็นคุณ Another story is Kimberly Gabrish. โอเคคนหนึ่งคือ Kimberly Gabrish นะครับ Yes. She's a 2-year team elite and she's a 4-star platinum this year and she has 4 team elites on her team. Wow. And okay. Go ahead. sorry ครับก็คุณคิมเบอร์รี่เนี่ยก็คือเป็นทีมอีลิท2 ปีนะครับเป็น 4-star platinum ด้วยแล้วก็มีทีมอีลิทอยู่ใต้ตัวคุณคิมเบอร์รี่อีก4 account ด้วยกัน And she was someone who also was she was a teacher and but she wanted to be a mom who could be with her kids as much as she wanted to be. โอเคนะครับคุณคิมเบอร์รี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นครูอยู่ก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เป็นความต้องการที่แท้จริงของเธอก็คืออยากจะเป็นคุณแม่ที่ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกๆ So again and she got started after falling in love with the toothpaste as well. And now she has gone and she's helped so many other moms be able to be present more with their kids as well. โอเคนะครับก็คุณคิมเบอร์รี่ก็เริ่มต้นจากยาสีฟันด้วยเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้คุณคิมเบอร์รี่ก็กลายเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยคุณแม่จำนวนมากให้มีเวลาอยู่กับลูกๆของคุณแม่เหล่านั้นเพิ่มมากขึ้น But she had a point in her story after about a year and a half where she'd been working really hard. She had gotten to diamond and then lots of people quit. โอเคนะครับก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณคิมเบอร์รี่ก็เจอจุดหลายๆจุดที่เป็นอุปสรรคในชีวิตเป็นความท้าทายในเส้นทางเดินเหมือนกันก็คือเมื่อไต่เต้าไปจนถึงตำแหน่งไดมอนด์แล้วก็ปรากฏว่ามีหลายคนในทีมเลิกจากธุรกิจไป And she could have been like, oh well, it is what it is. Everybody quit and so maybe this just isn't for me. But she didn't. โอเคคุณเรเบคก้าอาจจะพูดได้ว่าโอ้ยใครๆก็เลิกเนี่ยจริงๆด้วยนะโอเคมันก็เป็นไปได้ไม่แน่นะธุรกิจนี้อาจจะไม่เหมาะกับฉันก็ได้ Instead, it actually made her work harder. And she really focused in on selling the product, sharing the product she loved, and she built a foundation for her business. And a lot of those customers have ended up becoming some of her team elites now. โอเคนะครับแต่ว่าแทนที่จะไปมองว่าธุรกิจนี้อาจจะไม่เหมาะกับฉันกลับกลายเป็นว่าคุณเรเบคก้าทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็ไปโฟกัสทั้งด้านการขายทั้งด้านการแบ่งปันแล้วกลับกลายเป็นว่าความโฟกัสความพยายามตรงนั้นของคุณเรเบคก้ากลายเป็นการสร้างรากฐานที่สำคัญขึ้นมาแล้วลูกค้าหลายๆคนของคุณเรเบคก้ากลับกลายเป็นทีมอีลิทให้กับคุณเรเบคก้าในที่สุดในปัจจุบัน Again, she looked at this as how could this be good? And it wasn't easy at first for her to think of it that way.But she's learned to do that, and now she's teaching other people how to view circumstances or ups and downs in the business in this kind of a way. What could be good about it? ครับเช่นกันนะครับเช่นกันก็คือสิ่งที่คุณเรเบคก้ามองก็คือเหมือนอย่างที่สิ่งที่คุณคิมเบอร์รี่มองนะครับก็คืออย่างที่คุณเรเบคก้าบอกไปว่าเวลาที่เผชิญกับอะไรบางอย่างเนี่ยมองว่าและสิ่งนี้มันจะกลายเป็นเรื่องดีสำหรับฉันได้ยังไงนะครับคุณเรเบคก้าในที่สุดคุณคิมเบอร์รี่ในที่สุดก็สามารถก้าวข้ามด้วยการถามคำถามนี้แล้วก็มองมันในแง่ดีได้สำเร็จถึงแม้ว่ามันจะยากมากสำหรับเธอในตอนนั้นก็ตามแล้วตอนนี้เธอก็กลับกลายเป็นคนที่สามารถสอนคนอื่นให้มีมุมมองในแบบเดียวนี้กันได้ And then there's another girl on my team named Laura Mock, who is also a 2-year team elite with 1 team elite and 2 qualifying team elites on her team. โอเคนะครับ 1 team elite and 2 qualifying team elite you said
โอเคว้าว cool นะครับก็แล้วมีคนหนึ่งนะครับชื่อคุณลอร่านะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นทีมลีด2 ปีแล้วก็มีทีมลีด1 คนอยู่ข้างใต้แล้วก็จะมีอีก2 account ที่กำลังเป็น qualify ทีมลีดอยู่ And she is someone who, before she was Team Elite or even Blue Diamond, she had some personal stuff go on that was very hurtful and painful for her. ครับแล้วก็ก่อนที่คุณลอร่าเนี่ยจะขึ้นสู่ตำแหน่งแม้กระทั่ง Blue Diamond ก็ตามเนี่ยมันเกิดอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวส่วนตัวคุณลอร่าขึ้นแล้วมันเจ็บปวดมากสำหรับเธอ She had people really close to her do some things that would have made most people maybe quit the business. And sometimes that happens to people, is people closest to you can sometimes do really hurtful things. คือคุณลอร่าเนี่ยมีใครบางคนที่เป็นคนใกล้ตัวนะทำอะไรบางอย่างที่มันเจ็บปวดมากๆกับคุณลอร่านะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าเจอสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเลิกจากธุรกิจนี้ไปแล้ว And I'll say at the same time all this happened, she was literally 2 days after having her second child. Oh my goodness นะครับแล้วก็ในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นกับคุณลอร่าที่อาจจะทำให้เขาต้องเลิกจากธุรกิจนี้เลยมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณลอร่าเพิ่งคลอดลูกคนที่2ได้2 วัน So you can imagine that she was in a mental place of just like, what is going on? How in the world am I going to recover from this? นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในจุดที่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยแล้วฉันจะสามารถที่จะก้าวข้ามแล้วก็ฟื้นฟูจากสภาพนี้ไปได้ยังไง And she did, because if your goals are big enough and strong enough, you find a way to move through it. And instead of it being the roadblock that stops you, it's the fuel to your fire. ครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดเป้าหมายของคุณมันยิ่งใหญ่มากพอมันแข็งแรงมากพอมันก็จะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามตรงนี้ไปได้และแทนที่มันจะกลายเป็นอุปสรรคในการขวางทางสู่ความสำเร็จมันจะกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงในการที่จะผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จด้วยซ้ำ And she actually ended up becoming a Blue Diamond and a Team Elite very quickly after that ordeal. And I believe that instance changed everything for her. It realigned things. And so again, how can you use that in a good way? What could be good to come out of something that at the time may seem like the most disastrous thing you've ever gone through? ครับแล้วก็กลับกลายเป็นว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่นานคุณลอร่าเนี่ยสามารถที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งBlue Diamond แล้วก็ขึ้นมาเป็นทีมลีดได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่มุมมองว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่ดูเป็นหายนะที่สุดที่เกิดขึ้นกับคุณอยู่เนี่ยทำยังไงมันถึงจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จกว่านี้ได้ And one part of that is she has now helped someone else on her team go through not quite to the same degree, but someone who also had someone very close to them do some very hurtful things to them. And Laura has now realized, because of what she went through, she was able to help her own teammate through something similar, and she would not have been able to otherwise. ครับแล้วคุณลอร่าเนี่ยจากการที่เธอได้เผชิญสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นกับตัวเธอได้แล้วเธอสามารถก้าวข้ามและประสบความสำเร็จได้เนี่ยสุดท้ายเธอก็เลยสามารถที่จะใช้ประสบการณ์ตรงนี้ในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งที่เจอคนใกล้ตัวเนี่ยทำสิ่งที่เลวร้ายมากๆกับเธอเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลวร้ายเท่าสิ่งที่คุณลอร่าเจอนะแต่ว่าการที่คุณลอร่าเจอมาก่อนก็ได้นำสิ่งตรงเนี้ยมาสอนในการเปลี่ยนมุมมองและทำให้เพื่อนคนนั้นสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคแล้วก็สิ่งเลวร้ายตรงนั้นไปได้เหมือนกัน It still gives me chills because I remember not too long ago when Laura had the realization. I went through that so I could help so-and-so go through what they just went through. Oh my gosh, I could see the light bulb moment for her with that. And it was, you could see the change that it made in her. And she really had finally fully embraced what had gone on. It actually helped her move through it even more, is when you can teach someone else through it. It's almost healing. คุณเบก้าบอกว่าเวลาย้อนคิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็ยังขนลุกอยู่ทุกทีเลยนะครับเพราะว่าคุณเบก้าคุณเบก้าอยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะครับในขณะที่คุณลอร่ากำลังเผชิญกับสิ่งตรงนี้และจนกระทั่งเธอก้าวข้ามมันแล้วเธอสามารถที่โอบรับมันเข้ามาได้แล้วก็ผ่านมันไปได้สำเร็จ
So, I mean, overall, I want to just say if you ask any leader in this business, they have had ups and they have had downs. So, you need to get to a point where you understand and embrace the fact that they will happen at some point. นะครับก็ถ้าเกิดคุณถามผู้นำนะครับในธุรกิจนี้ทุกๆคนเลยนะครับคุณก็จะเจอว่าเขาเนี่ยก็มีทั้งช่วงเวลาขึ้นแล้วก็ช่วงเวลาขาลงด้วยกันทั้งนั้นนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณสามารถที่จะเรียนรู้ในการที่จะโอบรับไอ้สิ่งต่างๆที่คุณเข้ามาเผชิญแล้วก็ผ่านมันไปได้ดีขนาดไหน But in a positive way is even with knowing that they will come at some point, you now know and are prepared to take that on as a learning lesson, whatever it is, and then move through it. So then you can teach someone else how to move through it when they go through it. ครับทีเนี้ยทุกคนก็จะรู้นะว่ามันจะมีบางจุดในชีวิตที่คุณจะเจอสิ่งที่มันแบบว่าหนักๆที่เข้ามาปะทะนะคือแทนที่จะกลัวมันเนี่ยแต่ว่ามันก็จะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายมันจะเข้ามาแล้วมันจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ในการที่จะโอบรับมันไว้แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันและประสบความสำเร็จจากตรงนี้ได้ And to me, that's what leadership is. Leadership is whether it's in life or it's being a leader in Nu Skin is going through and doing something and then telling others this is how I did it. And so you demonstrate by doing it first. ครับโอเคนะครับแล้วสำหรับตัวคุณรีเบคก้าเองเขาบอกว่านี่คือคำว่าภาวะผู้นำไม่ว่าจะในธุรกิจนูสกินเองหรือไม่ว่าจะในชีวิตเองผู้นำคือใครครับคือคนที่ก้าวนำไปก่อนแล้วก็ไปเผชิญกับสิ่งต่างๆมาก่อนแล้วเวลาที่ผ่านมันมาเรียนรู้จากมันมาได้แล้วนำมันมากลับมาสอนคนอื่นว่าเนี่ยคือสิ่งที่ฉันก้าวข้ามที่ฉันเผชิญมาลงมือทำจริงๆจนกระทั่งประสบความสำเร็จแล้วค่อยนำมาสอนคนอื่นในสิ่งที่คุณทำก้าวข้ามผ่านแล้วก็ประสบความสำเร็จมันมาได้So what I want to leave you guys with is remember, how is this on the way, not in the way? On the way, not in the way. And number 2 is what could be good about this? โอเคนะครับก็ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณรีเบคก้าอยากจะฝากไว้กับทุกคนเลยก็คือว่าเรื่องที่1นะครับทำยังไงเราถึงจะมองสิ่งนี้ว่ามัน on the way ไม่ใช่ in the way หมายความว่าเนี่ยคือเส้นทางที่ฉันจะต้องเดินเพื่อไปสู่ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เข้ามาเพื่อเกะกะขวางทางไม่ให้ฉันไปสู่ความสำเร็จแล้วอันที่2ก็คือการมีมุมมองที่ว่าเวลาที่มันมีเรื่องร้ายๆเข้ามาให้เราต้องเผชิญเรามองมันว่าเฮ้ยแล้วสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นจากการที่เรื่องร้ายนี้มันเกิดขึ้นได้คืออะไรAnd the last piece is trusting your coaches during these seasons, especially the seasons that may seem more or they may seem tougher. Make sure that you lean on those coaches of yours. โอเคแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่3ก็คือว่าจงเชื่อในโค้ชของคุณนะครับโดยเฉพาะยิ่งในการก้าวข้ามผ่านฤดูกาลที่มันยากๆที่มันเต็มไปด้วยอุปสรรคนะครับอย่างเช่นฤดูกาลนี้เป็นต้นนะจงเรียนรู้ในการที่จะพึ่งพิงแล้วก็เชื่อในสิ่งที่โค้ชคุณสอน That's not a time to go to your sidelines and ask them for help. This is when you go to your upline because they have probably gone through what you're talking about or their upline has. Like one of your uplines will be able to do that. I promise. ครับโอเคนี่มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องเดินไปถามไซด์ไลน์ของคุณนะว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงแต่นี่คือเวลาที่คุณจะต้องถามอัพไลน์ของคุณต่างหากหรือว่าอาจจะเป็นอัพของอัพไลน์ขึ้นไปก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะเคยเจอปัญหานี้มาก่อนแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้กับคุณได้ไม่ใช่ไซด์ไลน์ But this business, if you start to look at things from what I've talked about with you today, if you start to look at life and the business this way, you're going to find so much more joy. You're going to find so much more blessing in your business, in your life, that then you get to turn around and be a light to other people. And that's what is attractive to people. ครับถ้าเกิดคุณเริ่มมองชีวิตรวมทั้งนูสกินธุรกิจนูสกินด้วยทั้งชีวิตและทั้งนูสกินด้วยมุมมองแบบที่คุณรีเบคก้าแชร์ให้ฟังมาเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นนะครับประกายแสงสว่างที่เกิดขึ้นในทั้งชีวิตและในธุรกิจนูสกินของคุณ So that's my challenge to you guys is to take that on and start to look at it in this kind of a mentality and enjoy the blessings and work really hard. And this business is one of the biggest blessings that I know I could have ever received in my life.
Part of it because of learning these lessons that I now get to apply in all of my life. ว้าวดังนั้นฉันขอท้าทายเลยนะให้ทุกๆคนเนี่ยลองฝึกมองชีวิตแล้วก็ธุรกิจดูสกินในมุมมองแบบนี้ดูแล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดคุณทำมันได้สำเร็จเนี่ยคุณจะค้นพบเลยว่านี่มันเป็นแบบพรอันแสนประเสริฐที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเลยนะครับทั้งในธุรกิจนูสกินเองแล้วทั้งในชีวิตของคุณด้วย Another blessing is meeting new friends like you guys. แล้วก็พรอันประเสริฐอีกอันหนึ่งก็คือว่าการที่ฉันได้มาพบกับเพื่อนใหม่ๆอย่างพวกคุณBut it really is an honor, and I hope that has impacted some of you to some level. But it has been an honor to be here this morning, and definitely worth getting. โอเคก็คุณเรก้าบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆนะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตรงนี้จะสามารถที่จะเข้าถึงนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในใจให้กับพวกท่านทุกๆคนได้นะครับไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่งก็ตามนะครับช่างเป็นเช้าที่สุดยอดมากๆสำหรับคุณเรเบคก้าที่สหรัฐอเมริกาในวันนี้ But that's where I wanted to leave you guys and just say thank you from the bottom of my heart. And I just pray that you guys have the best end of 2020 and you go have just the biggest year in 2021 with the most blessings. โอเคครับก็นี่คือสิ่งที่ฉันอยากที่จะฝากพวกคุณทุกคนไว้เนอะแล้วก็อยากจะขออวยพรให้คุณมีปี 2020 ที่เหลืออยู่เนี่ยอย่างยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ขอให้ปี 2021 เนี่ยเป็นปีที่แบบยอดเยี่ยมที่สุดเลยสำหรับทุกๆคน